สวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกับความน่าเกี้ยวนะครับผมช่วงเวลา 15:40 นาทีนะครับทุกท่านวันนี้อากาศมืดครึ้มนะครับทุกท่านนะครับผมมีเมฆหมอกเยอะแล้วก็อากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับผมแล้วก็มีลมนะครับทุกท่านข่าวพยากรณ์อากาศว่าพายุจะเข้าแล้วก็มีฝนตกนะครับผมทุกท่านคาดว่าน่าจะตกอย่างที่ข่าวนะครับผมน่าจะเป็นตกช่วงเย็นๆนะครับอันนี้หูคำนัดเกี้ยวกำลังสาวใหม่ช่วงเวลาบ่ายนะครับทุกท่านนะครับผมวันนี้สาวทั้งหมด3กระด้งนะครับผมช่วงบ่ายนะครับใช้เตาฟืนนะครับผมแบบเดิมดั้งเดิมนะครับนี่เรากำลังทำการต่อเส้นไหมนะครับพอดีเมื่อกี้นี้เราเอารังไหมออกนะครับผมถ้าใส่เยอะมากเกินไปเส้นไหมที่สาวได้จะใหญ่เส้นจะใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็เลยลดขนาดลงนะครับผมโดยการนำตักใช้ทัพพีตักรังไหมออกนะครับทุกท่านนะครับผมในการสาวหรือการดึงไหมช่วงแรกๆนะครับผมทุกท่านดึงเส้นไหมช่วงแรกๆเนี่ยจะมีในส่วนของขี้ไหมนะครับทุกท่านแล้วก็เศษของเปลือกไหมติดขึ้นมานะครับทุกท่านนะครับผมงั้นพ่อกำลังทำไหมแห่นะครับผมซ่อมแห่ให้ลุงนะครับเป็นกิจกรรมของหูคำนักเกี้ยววันนี้นะครับทุกท่านก็เลยไม่ร้อนมากนะครับสำหรับการสาวไหมวันนี้นะผมช่วงเช้าก็ไม่ร้อนช่วงบ่ายก็ไม่ร้อนนะครับผมบรรยากาศดีนะครับเหมาะแก่การสาวไหมนะครับผมระหว่างที่สาวไหมถ้าสมมุติเราดึงเส้นไหมนะครับผมทุกท่านได้มีเศษในส่วนของเปลือกของไหมหรือว่าไอ้ขี้ไหมนะทุกท่านที่เราเรียกกันนะครับผมขึ้นมาด้วยนะครับเราก็จะทำการดึงแล้วก็แกะออกจากเส้นไหมนะครับผมไปด้วยนะครับผมทุกท่านนะครับผมนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมความนักเที่ยวของเราท่านไปก่อนครับผมขอบพระคุณสำหรับการติดตามและกำลังใจที่มีให้เราเสมอมานะครับท่านช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผมรักษาดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับทุกท่านก็ขอทุกท่านมีสุขภาพที่ดีโชคดีนะครับผมเฮงเฮงเฮงร่ำรวยนะครับทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวเราจะพักแล้วก็ไปเก็บใบหม่อนนะครับผมสำหรับให้ตัวใหม่ลูกๆของเราก่อนสวัสดีครับ